ความแตกต่างระหว่างปุถุชนกับอริยบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะมาพูดเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งคือ ความแตกต่างระหว่างปุถุชนกับอริยบุคคล เพราะทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ล้วนเริ่มต้นจากการเป็นปุถุชน แต่พระพุทธศาสนาสอนว่า มนุษย์เราสามารถพัฒนาและยกระดับจิตใจจนกลายเป็นอริยบุคคล บุคคลผู้มีจิตใจหลุดพ้นจากกิเลส ขั้นที่ 1 ความหมายของคำว่าปุถุชน คำว่าปุถุชนหมายถึงคนธรรมดา ผู้ยังเต็มไปด้วยกิเลส ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ ความหลง มีทั้งความยินดีและความเศร้าโศกสลับกันไป เปรียบเหมือนใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำ ไม่รู้ทิศทางที่แท้จริงของชีวิต ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลามีใครชม เราก็ดีใจมาก แต่ถ้ามีใครตำหนิก็โกรธ เสียใจ บางครั้งถึงขั้นนอนไม่หลับ แสดงว่าจิตเรายังถูกสิ่งภายนอกควบคุม ขั้นที่ 2 ความหมายของอริยบุคคล อริยบุคคลหมายถึง ผู้ประเสริฐ ผู้ที่จิตใจได้รับการฝึกฝน จนพ้นจากความหลงผิดในระดับหนึ่ง อริยะมีหลายขั้น เช่น โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี และพระอรหันต์ แต่ละขั้นคือการปล่อยวางกิเลสบางส่วนลงไปเรื่อยๆ เปรียบเหมือนคนที่ค่อยๆ ปลดสัมภาระหนักออกจากบ่า ทำให้เดินทางชีวิตเบาขึ้นเรื่อยๆ ขั้นที่ 3 ความแตกต่างที่สำคัญ 1. การมองโลก ปุถุชนมองโลกด้วยอารมณ์ ยึดติดกับทั้งสุขและทุกข์ อริยบุคคลมองโลกตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตนถาวร ตัวอย่างในยุคปัจจุบัน เวลาเจอวิกฤตเศรษฐกิจ ปุถุชนอาจเครียดจนซึมเศร้า แต่อริยบุคคลจะเข้าใจว่า สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไป จึงไม่จมอยู่กับความทุกข์ 2. การตอบสนองต่ออารมณ์ ปุถุชนเมื่อถูกด่าก็โกรธ เมื่อเจอสิ่งล่อใจก็เผลอทำผิด อริยบุคคลมีสติรับรู้อารมณ์ แต่ไม่ปล่อยให้กิเลสครอบงำ ตัวอย่างเช่น เวลาโดนคอมเมนต์แรงๆในโซเชียล ปุถุชนอาจตอบกลับทันทีด้วยคำหยาบ แต่อริยบุคคลจะรู้เท่าทันและเลือกนิ่ง หรือตอบกลับด้วยเมตตา 3. ความสุข ปุถุชนหาความสุขจากสิ่งภายนอก เช่นเงิน งาน ความรัก อริยบุคคลพบความสุขภายในจากความสงบของจิต ตัวอย่างเช่น คนยุคนี้มักกดมือถือหาความสุข แต่อริยบุคคลสามารถนั่งเงียบๆใต้ต้นไม้ ใจสงบเป็นสุขโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก ขั้นที่ 4 การเปลี่ยนแปลงของจิตเมื่อบรรลุธรรม เมื่อบุคคลก้าวจากปุถุชนสู่อริยบุคคล จะเกิดการเปลี่ยนแปลงดังนี้ 1. มีความเข้าใจในกฎแห่งกรรม เชื่อมั่นในความดี ไม่หวั่นไหวต่อชะตากรรม 2. จิตใจมีความเมตตามากขึ้น เพราะเห็นว่าทุกคนล้วนตกอยู่ในกองทุกข์เหมือนกัน 3. ความทุกข์จากการพลัดพราก การเสื่อมสูญ เบาบางลงอย่างเห็นได้ชัด เปรียบเหมือนคนที่ตื่นจากฝันร้าย เมื่อรู้ว่าเป็นแค่ความฝัน ก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป ขั้นที่ 5 ข้อคิดสำหรับผู้ฟัง เราทุกคนอาจยังเป็นปุถุชน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่แบบนี้ตลอดไป พระพุทธเจ้าสอนว่า ปุถุชนสามารถกลายเป็นอริยบุคคลได้ด้วยการฝึกสติ สร้างความรู้สึกตัวดำเนินชีวิตไปตามหลักแห่งอริยมรรค มีองค์ 8 พูดย่อๆก็คือ ศีล สมาธิ และปัญญา เริ่มต้นง่ายๆในชีวิตประจำวันเช่น มีสติรู้ทันเวลาโกรธ ไม่ตอบโต้ทันที มองสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนมากกว่าเคราะห์ร้าย หมั่นภาวนา นั่งเงียบๆสักวันละไม่กี่นาที เป็นประจำเพื่อให้ใจได้พักและเห็นความจริงของชีวิต สุดท้ายนี้ข้อคิดสำคัญคือ ปุถุชนก็ทุกข์เพราะกิเลส แต่อริยบุคคลสุขเพราะหลุดพ้นจากกิเลส เราเองก็สามารถก้าวไปทีละขั้นได้ ขอเพียงเริ่มฝึกที่ใจของเราในวันนี้ ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ